เริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยการทำความสะอาดห้องกันค่ะพี่ๆเมื่อคืนมีชั่วคราวมาพักทั้งหมด3ห้องนะคะเพิ่งจะมีเวลาทำความสะอาดก็ตอนช่วงบ่ายๆเลยค่ะก่อนอื่นเริ่มต้นด้วยการขัดห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะปกติเวลาห้องชั่วคราวจะใช้เวลาทำความสะอาดไม่นานเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ห้องจะไม่ค่อยรกขัดห้องน้ำเสร็จแล้วก็มาปูเตียงกันต่อเลยค่ะแต่ว่าตอนปูเตียงลืมกดถ่ายเอาไว้ด้วยงั้นก็ตัดภาพมาตอนดูดฝุ่นกันดีกว่าค่ะทุกคนแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยก็คือการถูพื้นขั้นตอนการถูเนี่ยเราชอบมากที่สุดเลยเพราะมันทำให้รู้ว่าเราทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน